เปิดประตูรั้วและนี่เป็นในส่วนของหน้างานนะครับตัวนี้ที่เราจะมาเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับประตูรีโมทตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟในห้องนั่งเล่นนะครับทีนี้เรามาดูสวิตช์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก่อนนะครับก็ตามหน้างานผมจะต้องเป็นสวิตช์2แก๊งนะครับผมก็เลยใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่า1ตัวเนี่ยต้องเป็นการปิดเปิดสวิตช์ไฟห้องนั่งเล่นนะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเอาไปควบคุมประตูรีโมทนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูภายในคือสวิตช์ตัวนี้ผมทำการโมไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าโมไปแบบไหนนะครับนี่ก็คือภายในของตัวสวิตช์นะครับที่เลือกใช้ยี่ห้อนี้เนื่องจากว่างานผลิตนะครับเขาค่อนข้างดีนะครับดูมีมาตรฐานนะครับตัวนี้เดี๋ยวไปดูภายในนะครับตัวนี้จะยึดอยู่กับซ็อกเก็ตนะครับจะมีซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับเชื่อมต่อกับแผงภายในแค่นี้นะครับโอเคตัวนี้ผมโมดิฟายไปแล้วนะครับต่อตัวนี้จะเป็นสำหรับสวิตช์มาดูรายละเอียดก็คร่าวๆกันแล้วกันนะครับตัวนี้คือถ้าเราดูตามเพจด้านหลังนะครับสวิตช์รุ่นนี้จะต้องใช้ทั้งลายนะครับและนิวตันนะครับในการทำงานครับผมดังนั้นเวลาไฟเข้ามานะครับถ้าเราดูตามคอนเนคเตอร์นะตัวนี้จะเป็นตัวนิวตันนะครับตัวนิวตันตัวนี้จะเป็นลายอินนะคือไฟเข้า220โวลต์นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยในการควบคุมสวิตช์ไฟบ้านหรือไฟแสงสว่างนะครับก็คือเอาต์พุตก็จะมาออกตัวเอาต์พุต1หรือเอาต์พุต2นะครับแก๊ง1แก๊ง2ตามนี้นะครับก็คือเป็นไฟ220เข้านี่นะครับผ่านคอนแทครีเลย์เวลาเราสั่งงานก็จะออกที่เอาต์พุตนะครับตัวนี้ไปที่หลอดไฟนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็น2ชุดแต่นะครับที่ผมจะนำมาใช้เนี่ยเนื่องจากว่าวงจรของประตูรีโมทเนี่ยนะครับคำสั่งปิดเปิดสวิตช์ประตูเนี่ยนะครับจะไม่ได้ใช้ไฟ220นะครับคือเป็นแค่สัญญาณคอนโทรลมานั้นผมก็จะยืมแค่หน้าคอนแทคนะครับของตัวรีเลย์ตัวที่2เนี่ยนะครับที่ผมจะใช้ในการตัดต่อคำสั่งนั่นเองเวลาเราสั่งเปิดปิดประตูนะครับดังนั้นเราก็ต้องตัดนะครับไฟลาย220เนี่ยออกจากรีเลย์ตัวที่เราจะใช้ออกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีไฟ220อยู่ในวงจรของไฟคอนโทรลนะครับไม่งั้นระบบประตูจะเสียหายนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นวงจรควบคุมก็คือไฟ220นะครับนิวตันกับลายเข้ามาเนี่ยก็จะผ่านตัวแปลงนะครับอันนี้คือแปลงแรงดันนั่นเองก็จะมีวงจรแปลงแรงดันจาก220นะครับมาเป็นไฟ DC นะครับก็เป็นน่าจะเป็น regulate นะครับแปลงไฟลงมาเป็นกระแสตรง5โวลต์นะครับรีเลย์นี้จะเป็นไฟ5โวลต์มาสั่งงานนะครับทำงานด้วยไฟ5โวลต์ตัว Contact Relay ก็จะเป็น5โวลต์ก็จะมีบอกตามเพจเนี่ยนะครับ
ส่วนหน้าคอนแทคเนี่ยเขารับได้ถึง220โวลต์อยู่แล้วนั้นก็เราก็ไม่ต้องห่วงนะครับดังนั้นไฟคอนโทรลเนี่ยนะครับมันไม่ถึงหรอกนะครับของวงจรประตูอันนี้ผมให้ดูนะครับตัวนี้ไลน์เข้ามานะครับก็จะมาเข้าหน้าคอนแทคของรีเลย์ตัวที่1นะครับส่วนรีเลย์ตัวที่2เนี่ยนะครับเราจะไม่ใช้นะครับผมก็จะทำการตัดลายปิ้นออกเพื่อที่จะไฟ220เนี่ยไม่เข้าคอนแทคของรีเลย์ตัวที่2ครับอันนี้ผมทำเป็นปากกาสีดำไว้นั่นคือบอกรอยตัดแต่นะครับต้องให้ระวังว่าวงจรสวิตช์ตัวนี้นะครับเขามีลายปิ้น2ด้านนะครับมีด้านล่างแล้วก็ด้านบนด้วยดังนั้นเราต้องมาตัดลายปิ้นด้านบนด้วยฉะนั้นเวลาเราตัดเนี่ยเราจะต้องทำการอันนี้ผมทำการยกรีเลย์ออกไปก่อนนะครับแล้วก็ตัดลายปิ้นด้านบนซึ่งตัวนี้มันมองไม่เห็นแต่เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้นะครับว่าตัดแบบไหนนะครับต้องตัดด้านบนแล้วก็ตัดด้านล่างแล้วตัดด้านบนด้วยดังนั้นตัวนี้จะไม่มีไฟ220จากตัวสวิตช์นี้เข้ามาเกี่ยวนะครับจะมีแค่ไฟ5โวลต์ตรงนี้เข้ามาสั่งงานให้รีเลย์ทำงานเวลาเรากดสวิตช์เท่านั้นเองอันนี้ก็เป็น Contact Output นะครับ Output เดิมที่เป็น220เนี่ยตัดไปแล้วก็มาใส่เป็นสัญญาณของคอนโทรลประตูนั่นเองนั้นคอนโทรลประตูมันจะเข้ามา2เส้นนะครับคือมา in กับ out เข้ามาแล้วก็วนครบรอบที่ข้างหน้า Contact แล้วก็วนกลับไปนั่นเองอันนี้ผมมาจำตรงนี้จำเข้าแล้วก็จำออกนะครับก็อันนี้ทำเป็นตัวเทอร์มินอลต่อไปแล้วเดี๋ยวก่อนอธิบายคร่าวๆก็คราวนี้นะครับเดี๋ยวประกอบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งที่หน้างานกันครับ
อันนี้ผมดึงลายไม่ใช่สิอันนี้เป็นนิวตันนะครับสายนิวตันที่เดี๋ยวเราจะดึงลายนิวตันจากปลั๊กด้านล่างมานะครับอันนี้ก็มารอที่สวิตช์ด้านบนส่วนนี้ก็จะเป็นลายนะครับลายไฟซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปคอนโทรลตัวสวิตช์แล้วก็ใช้แทนสวิตช์ไฟเดิมนะอันนี้เทสไฟอันนี้คือเป็นลายนะครับลายไฟที่มีไฟส่วนเส้น2เส้นนี้จะเป็นสัญญาณคอนโทรลประตูรีโมทนะครับด้านล่างและอันนี้ด้านบนก็จะเป็นลายที่มีไฟนะครับส่วนสีฟ้านี่ก็จะเป็นเส้นนิวตันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลายนิวตันที่สายนิวตันที่เราดึงใหม่นะครับจำเข้าตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงวงจรด้านบนนะครับเส้นนี้จะเป็นลายไฟนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลายไฟเข้าตัวสวิตช์ก่อนนะครับเส้นยาวไปนิดนึงจากนั้นก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นนิวตันครับไฟต้องเข้าอันนี้นี่จะเป็นนิวตรอนนะครับส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นไฟห้องนั่งเล่นนะครับก็เราเข้าที่เอาพุท1
2เส้นนี้จะเป็นไฟเป็นสัญญาณคอนโทรลประตูนะครับ เราก็จะเข้าหน้าคอนแทคที่เรามองไว้ตรงนี้ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับนิวตันไลน์อินแล้วก็ไลน์เอาท์1ไฟหลอดไฟปกตินะครับ ส่วนอันนี้เป็นคอนโทรลประตูนะครับอินเอาท์นะครับทีนี้เรามาต่อนิวตันนะครับนิวตันก็จะมีจุดจังตรงนี้นะครับ
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันแต่บอกก่อนว่าก่อนติดตั้งนะครับเราต้องทำการเซตตัวสวิตช์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับสวิตช์ที่จะใช้คอนโทรลนะครับเราต้องตั้งค่าในโปรแกรม EV-Link ก่อนนะครับให้มันเป็นแบบ inching นะครับคือกดติดปล่อยดับนั่นเองนะครับว่าตัวสวิตช์เดิมนะครับมันเป็นสวิตช์แบบกดติดปล่อยดับเหมือนสวิตช์กิ่งนะครับเพราะนั้นตัวนี้นะครับสวิตช์ที่เราทำการแก้ไขแล้วเนี่ยในส่วนของวงจรด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับคำสั่งเนี่ยนะครับเราต้องตั้งค่าเป็น inching นะครับคือกดติดปล่อยดับนะครับก็คือตั้งค่าหน่วงเวลาว่ากดแล้วให้ทำงานแค่ 0.5 วินาทีนะครับทำงาน 0.5 แล้วก็ตัดนะครับทำงาน 0.5 แล้วก็ตัดนะครับให้ดูสวิตช์จะทำงานแค่ 0.5 วินะครับแล้วก็กลับไปสถานะเดิมนะครับนี่คือกดหยุดแล้วกดปิดโอเคในส่วนของสวิตช์ระบบสัมผัสก็เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเรามาดูการตั้งค่าในส่วนของซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับซอฟต์แวร์ที่ใช้นะครับในการคอนโทรลตัวสวิตช์นะครับก็คือซอฟต์แวร์ EV-Link นะครับก็จะเป็นโปรแกรมนี้นะครับผมทีนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับตัวนี้สวิตช์ที่เราใช้ก็คือเป็นสวิตช์2แก๊งนะครับหรือ2 channel นั่นเองนะครับตัวนี้ผมแอดเข้าไปแล้วนะครับซึ่งวิธีการแอดตัว device หรือว่าสวิตช์เนี่ยก็ผมจะไม่อธิบายแล้วกันเพราะว่าเราสามารถหาดูได้ตาม YouTube ทั่วไปนะครับทีนี้นะครับมาดูในส่วนที่ผมแอดไปแล้วนะครับผมตั้งชื่อสวิตช์ตัวนี้ว่าประตูรั้วและห้องนั่งเล่นนะครับเนื่องจากว่ามันควบคุมใน2ส่วนนะครับผมสวิตช์ตัวเดียวควบคุม2ส่วนนะครับเราจะสั่งงานจากตัวสวิตช์ที่หน้าโปรแกรมเลยนะก็ได้นะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะให้ไปดูในส่วนของการตั้งค่าinching นะครับหรือว่าตั้งค่าหน่วงเวลาของสวิตช์ที่เราควบคุมประตูรั้วนะครับตัวนี้นะครับเราเข้าไปตัว inching นะครับ duration เนี่ยนะครับเป็นการตั้งค่าหน่วงเวลาเนื่องจากว่าตัวสวิตช์นะครับผมที่เป็นประตูรั้วเนี่ยนะครับหลักการทำงานคือมันเป็นการกดติดปล่อยดับนะครับเหมือนสวิตช์กลิ่งนะครับดังนั้นเราก็มาตั้งค่าประตูรั้วเนี่ยเป็น inching นะครับแล้วก็มาสวิตช์ออนไว้นะครับเสร็จแล้วก็ตัว inching duration เนี่ยครับคือเป็นเวลาที่ให้สวิตช์ทำงานนะเวลาเรากดเนี่ยให้สวิตช์ทำงานเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมตั้งค่าไว้ที่ 0.5 วินาทีนะครับเวลาเรากดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยนะครับตัวสวิตช์ก็จะตัวรีเลย์ก็จะทำงานแค่ 0.5 วินะครับเพื่อที่ส่งสัญญาณนะครับคอนโทรลประตูเลยครับสั่งงานให้ประตูรั้วทำงานเท่านั้นเองว่าจะปิดหรือเปิดนะครับแค่นี้นะครับตั้งค่าไว้ 0.5 วิตัวนี้นะครับส่วนสวิตช์อีกแก๊งหนึ่งนะครับอีกคอนแทคหนึ่งเราก็เป็นการปิดเปิดธรรมดาเราก็ไม่ต้องตั้งค่า inching ครับอันนั้นในส่วนของ inching นะครับตั้งค่าการทำงานของสวิตช์สัมผัสนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราจะเอาไปลิงก์หรือว่าสร้างคำสั่งให้สั่งงานด้วยเสียงด้วย
โทรศัพท์มือถือนะครับ เราต้องไปตั้งค่าในส่วนของเมนูที่เรียกว่าซีนนะครับเราดูด้านล่างนะครับติดต่อจากโฮมถัดมาก็จะเป็นซีนครับตัวนี้ครับเราก็ให้เพิ่มเงื่อนไขเราสร้างเงื่อนไขเข้าไปนะครับคือเหมือนกับเราตั้งชื่อนะครับว่าเราต้องการทำอะไรนะครับอันนี้ผมแอดเข้าไปแล้วคือตัวอย่างการสร้างซีนเราดูได้จากตัว YouTube ก็จะมีสอนอยู่ตอนนี้ผมให้ดูการตั้งค่าที่ผมตั้งไปแล้วนะครับอย่างคำสั่งเปิดประตูรั้วเนี่ยนะครับเราเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับก็คือเราเวลาเรากดสวิตช์นะครับคำว่าคำสั่งเมื่อเราตั้งคำสั่งไว้ว่าเปิดประตูรั้วเมื่อเรากดสวิตช์แก๊งแก๊ง2เข้าไปเนี่ยนะครับเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยให้มันไปสั่งงานอะไรนะครับคือให้ไปสั่งประตูรั้วเป็นออนนะครับสั่งประตูรั้วเป็นออนนะครับก็คือออน 0.5 วิปุ๊บนะครับออน 0.5 วิปุ๊บนะครับคอนโทรลก็จะไปสั่งประตูรั้วเปิดนะครับประตูรั้วเปิดนะครับทำงาน 0.5 วิตามที่เราตั้งค่าไว้ในอินชิ่งนะครับก็คือกดปุ๊บนะครับทำงาน 0.5 วินะครับแค่นั้นเองนะครับต่อไปคำสั่งปิดประตูรั้วนะครับจริงๆแล้วมันก็คือคำสั่งเดียวกันกับเปิดประตูรั้วนะครับคือสั่งแล้วปุ๊บเนี่ยให้หน้าคอนแทคของรีเลย์สวิตช์ทำงาน 0.5 วิเหมือนกันเพียงแต่ว่าสถานะของประตูเนี่ยมันจะต่างกันไปเนื่องจากว่าพอเราสั่งเปิดไปแล้วปุ๊บเรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็ไปสั่งรีเลย์ออนเหมือนกันออน 0.5 วินะเพียงแต่ว่าสถานะของประตูจากปิดมันก็จะจากเปิดมันก็จะเลื่อนมาปิดทั้งเองนะครับสลับกันนะฮะเปิดอยู่ก็กลายเป็นปิดอยู่ก็กลายเป็นเปิดเพียงแต่ว่าเรากดสวิตช์ตัวเดียวกันนะครับแค่นั้นเองนะครับแค่นี้นะครับก็ถ้าไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยขออธิบายไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะครับก็คือแค่ว่าตัวนี้มันเป็นคำสั่งลัดนั่นเองในการไปสั่งให้หน้าคอนแทคทำงานนะครับปิดหรือเปิดนั่นเองนะครับสถานะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้ชัวร์นะครับเราควรมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับเอาไว้เช็คสถานะว่าตอนนี้นะครับสวิตช์หรือว่าประตูเนี่ยเอาไปเช็คว่าประตูต้องเช็คสถานะประตูนะครับเราต้องมีเซ็นเซอร์อีกตัวไปติดที่ประตูนะครับเพื่อเป็นการเช็คว่าสถานะตอนนี้นะครับประตูปิดหรือว่าเปิดอยู่นะครับมันจะช่วยบอกสถานะจริงๆนะหน้างานจริงๆเนี่ยนะครับให้เราทราบได้นะครับก็มันจะเป็นเซฟตี้อีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งอนาคตเดี๋ยวผมก็จะเอามาติดนั่นแหละนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเอาเท่านี้ก่อนนะครับหลังจากที่เราสร้างซีนไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับคำสั่งลัดที่เราสร้างไว้นะครับตัวโปรแกรมก็จะมีคำสั่งอย่างเราใช้ iPhone นะครับหรือ iOS นะครับตัวโปรแกรมเขาก็จะมี add to Siri นะครับเป็นไอคอนให้นะครับถ้าเรายังไม่ได้แอดเนี่ยเราจะกดแอดได้แต่นี้ผมแอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะบอกว่าติ๊กถูกกันหมดแล้วนะครับก็จะมีคำสั่งที่เราสร้างไว้เนี่ยมันก็จะส่งช็อตคัทนะครับหรือคำสั่งลัดไปให้โปรแกรมช็อตคัทนะครับของ iOS นะครับนั้นมันก็จะทำให้เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงนะครับผ่าน Siri ได้นะครับจาก iPhone นะครับหรือว่าจะเป็น Apple Watch ก็ได้ครับแล้วแต่เรานะครับที่เรามีอุปกรณ์ไหนอยู่นะครับผมทีนี้เราก็มาดูนะครับคำสั่งที่เราสร้างแล้วนะครับแอดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ในเมนูคำสั่งลัดนะครับอย่างนี้นะครับก็จะเป็นคำสั่งลักษณะนี้คือเราก็สามารถกดสั่งได้จากตัวคำสั่งลัดก็ได้นะครับหรือเราจะซิงค์คำสั่งลัดเนี่ยนะครับ
ถ้าเรามี Apple Watch นะครับแล้วก็สามารถแอดคำสั่งลัดนี้เข้าไปใน Apple Watch ที่เราใช้ได้นะครับแล้วก็ไปสั่งงานจาก Apple Watch ได้นะครับกดดิจิตอลข่าวค้างไว้แล้วเราก็พูดสั่งเลยตามคำสั่งที่เราสร้างไว้นะครับเปิดประตูรั้วปิดประตูรั้ว